น้ำจิ้มขาไก่นักซีลาของโปรดแม่ได้ไปหน่อยลืมตัดเลยตัดเลยกรอกพักซี่บางข้าวเจ้ามันสิออกหวานๆนี่มันคือบานเฮาอันนี้นะต้นเด้อค่ะตั้งประเทศแดดข้างร้ายมันแน่นาคนฟ้ามาขึ้นตอนเถาแต่ก่อนนี่ตากแดดบ่เคยขึ้นเด้เพิ่งมาขึ้นตอน2-3 ปีนั่นล่ะแลนเฮ็ดงานออกแดดกันขึ้นแล้วก็ลงมากมากเงินเองเนาะพักบ้านพระเจ้าแซ่บอันท่านี่แห่งแรงไร้ปลูกพักบ่ได้ดอกค่ะสั่งจากอื่นสั่งจากทางเมืองอื่นๆของประเทศนี้เมืองอื่นไปอยู่ไกลกันหลายค่าขนส่งก็แพงพักแพงกินพอเดียววันนี้พี่ใหญ่ป่วยค่ะท้องเสียก็หัวมันผู้ให้ก็ถามแล้วเนาะหาที่แบบก็ซื้อเด็กหน่อยนี่เด็กหน่อยเขาก็หน้าตาจิ้มลิ้มแล้วคนหลอกกินไม่ได้ปูหน้าตาจิ้มลิ้มไหมดิปัจจุบันเท่ากับว่ากินกลางนั้นอันนี้มันหวานนะกำลังมาขายกำใหญ่เติบอยู่ตะบานเท่ากับประมาณ15 บาทท่านี้ก็ประมาณ63 บาทก็2 ดอลลาร์เขาขาย$2ตลาดนัดเอาหันซื้อมาแล้วก็2 หัวแล้วก็ขอเครื่องหัวก็$2แต่งงานมาสิครบ2 เดือนกว่ามันถามเงินเดือนผัวอยู่ว่าเดือนเท่าไหร่บ่กล้าถามแต่งก็แซ่บด้วยค่ะแต่งทั้งนี้เปียกอ่อนๆเนี่ยมันเหลือกับประมาณ$1.5 $1.50ประมาณเท่าไหร่ของ$1เท่ากับ21 บาทตอนนี้ซื้อปลาแดกกับปุ๊กมากก็เจ้าใส่หวานนะพอต้องใส่เส้นน้ำตาลหลายมันเลยแบบหวาน
คิดเบิ่งคนทางนี้เขาจะเอายืนเพราะว่าเขาจะบ่ได้กินชูรสแบบบ้านเฮาเนาะบ้านเฮากินกากคักอีแน่ก๋วยเตี๋ยวก็คนใส่จังเฮ็ดอาหารให้เพิ่นใหญ่เฮาใส่แบบธรรมชาติหวานก็เป็นอยู่บ้านเฮาสิกล้ากินมันบ่ตั้งใจว่าสิถ่ายเด้เดี๋ยวถ่ายเบิ่งบ่เข้าท่าก็สิเอาออกดอกบ่อยากอายหน้าเจ้าของบ่ได้แต่งเติมติดยำไว้ค่ะยำคือกระต่ายบางคนเพิ่นกินเป็นตะเบิ่งเนาะเจ้าของกินสวบเอาเพราะนี่ต้องเสียขาดงานกินหยังมันไม่ค่อยเฮ็ดพะแนงบ่ด้วยว่าวันศุกร์มีงานของมีงานเลี้ยงส่งพนักงานเขาเจ้าสิเฮ็ดพวกไอ้พะแนงไก่แล้วก็พะแนงเนี่ยหรือเป็นท้องเสียได้ผลข่อยเอาไปกินแล้วเจ็บท้องแต่ว่าก็ทายเจ็บท้องพะแนงแล่มอันแล่มนี่เขาบอกว่ามันก็เป็นโรคแก้วแหละแต่ว่าเมื่อเป็นปีหรือ2 ปีนี่ล่ะเขาก็เลยแล่มพะนะค่ะเวลาถามเขาเจ้าเนี่ยเป็นบอกมาแล้วก็จำบ่ค่อยได้เนาะเพราะ50ขึ้นนี่สมองมันเป็นหยังบ่จำหยังบ่ค่อยได้บ่ทันได้เฮ็ดอยู่โซเป็นชายไว้ก่อนเดี๋ยวให้พ่อใหญ่ลงให้มันคนอีสานเฮากินแบบนี้เนาะกินบ่ได้เรียบร้อยคือคนภาคอื่นเขากินก้อนตำจังแซ่บคกกับคกหินนะในเฮงานหรือว่ากับเมืองไทยก็สิหาซื้อมาให้คกเขาสิเอาเขาว่าบ่เป็นใหม่อยากได้คกใหม่ว่านบานค่ะถ้าว่าของบ้านเฮาทั้งเหนือให้เจ้าสิหวานแซ่บเป็นเนาะค่ะอากาศหนาวทางนี้พักให้เจ้าแซ่บ
ฉันกินตำบักหุ่งโมนี่อาปากแต่ว่ากินเป็นตาแซ่บแต่ว่าหำกลวมๆถ้าก่อนนี่ไอ้ได้อยู่ค่ะหยำเสียงแห้งเนาะไปย่ำเสียงควายบ่อยมั้งไอ้ได้มั้งกินคือหมูเนาะน้ำลายมือเหี่ยวอืมเดี๋ยวมื้อหลังสิแต่งตัวงามๆต้องคลิปอยู่อยากอายพี่น้องเนาะเฒ่าแล้วกันเด็กน้อยแม่นเขาบ่แต่งก็งามเด้มื้อนี้คนไทยถ้าจะเห็นมาประมาณ10กว่าคนบางเสาร์บางหันไปพ่อพี่คนหนึ่งเพิ่นแต่งมันจะ40 ปีแล้วค่ะพวกเจ้าอยู่กันนี่โดนของคนบางอิสระแต่งงานแล้วเที่ยวกับหวานๆมันสิอยู่กันฮอดเฒ่าบ่ว่าคนมักอยู่ผู้เดียวมักไปวัดกับหมู่มักเที่ยวมักไปวัดเที่ยวธรรมชาติบ่มักเที่ยวแบบแสงสีก็มีแหน่ถ้ามันจะของบ่ทันเฒ่าค่ะพี่น้องเพราะว่าถ่ายวิดีโอมันเฒ่าคันเนาะพอนั้น48แม่นเบิดก็เริ่มเฒ่าไว้ท้องมันคือว่าด่วนเขาสิบ่เฒ่าไงอยากอ้วนอยู่แต่ว่าหนูลงตะพุ่งกับก้นนะต้นขาบ่ขึ้นนมเรื่องตับเล็ดหน้าของเขามันต้มไปยังกินแล้วก็กินหยังแล้วก็กินแล้วก็ว่าแสบเบิดจะว่าแสบจังได๋ห้อยตะเกียบอยากกินเคยบางคลิปยายชมพูแล้วกินเป็นตาแสบเนาะอยากกินกุ้งมังกรขึ้นเล่าในเห็นงานนี่หาซื้อได้กินอยู่อันบ่ทันได้เฮ็ดงานอาศัยบ่นั่นอยู่กินอย่างประหยัดค่ะฝรั่งเพิ่นก็บ่ได้รวยเนาะแกงลาวมาแล้วไปคุยกันเลยHi. Right, I think that's my work done for the day. Yeah. Probably all I would have got done if I was in the office anyway.